ต้องงานมันจะหลอกว่าให้มีใครเล่นลองดูแบบ1 2 3 4 5 6 7อ่ะพอละใส่รองเท้าโอมใส่รองเท้าแอมใส่รองเท้าเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นต่อนั้นนะ 1 2 3 ยกได้ผลจังหวะให้อันนี้ข้างหนึ่งฝั่งนี้ข้างหนึ่งนะฝั่งนี้ข้างหนึ่งแล้วค่ะฝั่งนี้ข้างหนึ่งนะอีกข้างนี้ข้างสองนะเดี๋ยวพาไปใครจะชนะทีเนี้ย30เท่ากันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้50เลยเด้อโอ้ฟาวไม่ตั้งขวดเนี่ยได้ไหมวันนี้จะยิงไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพาไปดูพี่ได้เท่าไหร่เนี่ยได้10โอมต่อมาโอมดิโอมนี่ตั้งเยอะแยะนี่ตาพี่ตอบหรอโอมนะได้ปะดูอยากโยนดูจังว่าจะได้กี่เอ้าทำไมไม่ติดล่ะเฮ็ดให้เฮ็ดนี่ให้เฮ็ดใส่ข้างหน้าต้องดึงแรงๆเมื่อกี้ดึงเบาใช่ไหมก็เลยไม่ติดยู45ละกันครึ่งหนึ่งใช่ไหม45ทำไรด่านนอนเมื่อยเห็นไหมไหนเอ็งเห็นไอเกมที่ไหนเขายังเก่งขึ้นมาสุดนี้เลยมันเป็นขวดเปิดไหลติดกับฟ้าเด็กๆเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะเด็กๆรอก่อนดีรอทรงตัวรอโอมหันมาดิลองลอยบนนั้นกันนะขึ้นมามาต่อให้โอมนะเลยลูกคุณหนูนะเนี่ยลูกคุณหนูตั้งนานรอก่อนครับตรงบนม้าได้เลยได้ไหม
ตัวค้างไว้เลยรอไว้เลยลงก็ได้ลงรอไว้เลย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ดูไปสุดเสียงนะไปสุดจังรู้เสียงอย่างนั้นแหละแล้วมือมาเจนนี่ก็วันศุกร์ที่โอเคเดี๋ยววันจันทร์วันใหม่มาด้วยวันวันใหม่ดูว่าจะเอาอะไรมานั่นนี่แต่รวมๆมาดีระบบหมายถึงว่าระบบบอกว่าจะเดินไปเลยการฝั่งนู้นด้วย แป๊บแป๊บลงไปข้างแฮวม ขึ้นเลยน้องเสื้อสีน้ำเงินขึ้นเลยคนต่อไปรอก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหนูก้าวมา จับหนูหนูก้าวมาเรื่อย มือขยับมามือขยับมามือมา ๆโอเคแล้วเขาก็ตามมาลูกพี่จับหนู ก็มามุกก็มาโอเค ได้ มันไม่หล่นคนนี้ลองมาดูลองมาดู พี่จับหนูมาเลย รอ ได้เลยค่ะ จับเองพี่จับหนูสองคนเลยเตะนั่นเลยหน่อยเก่งมากเลยมาโอม มาตัวเราขึ้นมาไปไหมเล่นได้นะโอเคได้อยู่แล้วช้าๆโอเคเนี่ยโอ้ยได้แล้วแต่ประคองให้ไม่ให้หล่นเดินมาโอ้ยคิวเยอะอ่ะขึ้นมาเตรียมพร้อมเลย รอข้างบนเลย ขึ้นมาเตรียมพร้อมเอ๊ะขึ้นมาเตรียมเดี๋ยวพี่ช่วยหันหลังลง มาเลยครับเข้ามาก่อนนะแล้วยกขาขึ้นข้างหน้าโอเคไปเลยคนข้างหน้ารอเพื่อนก่อนง่ายมาก เดี๋ยวรอน้องด้วยนะเก่งมากค่ะปาไปเอารองเท้าด้วยไปเอารองเท้าก่อนไปเอารองเท้าก่อน มันรู้ได้ไหม ได้ ชนเดี๋ยวรอแป๊บนึงแอม มาแล้วหมดเลย กิ้งไปดิเอาไปกิ้งเอาเหรอกิ้งไปเนี่ยเป็นรถถังมาแล้วดืบไปอีก10 ทีอีกพอถึงแล้วสุดแล้วหน้ามาอย่าโอมหันหน้ามาโอมกับแอมหันหน้ามา1แล้วก็บาบัง1 2 3ยิ้มโอมยิ้มโอมอย่าเอสเข้าไปด้วยแล้วไปถ่ายกับแมปอย่าบังแมปน้องแอมอย่าบังแมปเอาเอสยืน1 2 3ยิ้มโอเคทำอะไรนะพ่อครัวทำอะไรอะระบายสีอะไรนะกินได้ไหมนะพ่อครัวแดะ
มือเนี่ย ปะแล้วติดฟ้าใช่ไหมแอมได้ยัง ได้แล้วนี่ใช่ไหมหยิบได้แล้วใช่ไหมหยิบได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี่เอาหมวก เอ๊ะจะกินปะ แบ่งกันนะเอฟกิน ไปมาดิน้องมันจะกินด้วย เจมากินด้วยแล้ว จะกินด้วยไหมหรือว่าจะเอาสีอื่น